เนี่ยมันดูกันเลยนะคะเพื่อนๆโอ้ยดกมากเนี่ยกินทั้งชาติก็ไม่หมดเลยนะคะมะนาวเราเป็นมะนาวบ้านนะคะออกลูกดกมากดูมันสะท้อนแสงนะคะก็มองไม่ค่อยเห็นดกแล้วก็น้ำเยอะมากเทคนิคง่ายๆนะคะอันนี้เป็นมะนาวที่ปลูกด้วยเมล็ดนะคะมันขึ้นเองเนี่ยค่ะเทคนิคง่ายๆนี่เลยค่ะน้ำจากเครื่องซักผ้านะคะเวลาซักผ้าเราก็ปล่อยน้ำลงไปนะคะเมื่อเขาได้น้ำเต็มที่นะคะการเจริญเติบโตของเขาก็จะดีมากเลยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะเราก็จะมีพวกน้ำจากเศษอาหารนะคะอีกอย่างนี่เลยนะคะเพื่อนๆน้ำซาวข้าวเวลาเราหุงข้าวเสร็จน้ำซาวข้าวเราอย่าทิ้งนะคะเราเอามารดต้นไม้เราเนี่ยในน้ำซาวข้าวนี่มีพวกวิตามินต่างๆมากมายนะคะโดยเฉพาะวิตามิน B นะคะก็ช่วยทำให้ต้นไม้เราเนี่ยเจริญเติบโตแล้วก็มีลูกดกงามแบบนี้เลยนะคะอีกอย่างมะนาวที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยนะคะเขาขึ้นเองขึ้นปลูกโดยเมล็ดเนี่ยนะเขาก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะจะแข็งแรงต้นแข็งแรงสามารถหาอาหารเองได้ไม่ต้องประคบประงมนะปลูกมะนาวเนี่ยโอ้ยดูออกลูกเยอะมากเนี่ยกินยันสิ้นปีก็ไม่หมดนะคะเนี่ยเป็นร้อยลูกเลยต้นหนึ่งนี่เป็นร้อยๆลูกนะคะเนี่ยไม่ต้องซื้อเขาเลยนะคะแถมยังได้แบ่งปันได้ขายอีกนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆในการปลูกมะนาวไว้รับประทานเองนะคะก็คือถ้าเป็นมะนาวเมล็ดที่ขึ้นโดยเมล็ดเนี่ยเพาะโดยเมล็ดถ้ามีไว้ก็ดีนะคะแต่ถ้าไม่มีก็ปลูกโดยการตอนกิ่งก็ได้นะคะที่สำคัญคืออย่าให้เขาขาดน้ำนะส่วนปุ๋ยแร่ธาตุอื่นๆเราก็ปลูกตามที่แนะนำนะคะก็คือพวกเศษอาหารนะเศษพวกเศษอาหารต่างๆเพราะในเศษอาหารนี่มันมีผงชูรสมีน้ำปลามีกะปิปลาร้าน้ำปลาร้าเนี่ยโดยเฉพาะน้ำปลาร้าเนี่ยมันมีพวกอะไรอ่ะโปรตีนมีแคลเซียมนะคะมีโปรตีนมีแคลเซียมจากพวกกระดูกพวกก้างปลากระดูกปลาเนี่ยถือว่ามีแคลเซียมนะคะต้นเขาก็จะแข็งแรงเจริญเติบโตแล้วก็หาอาหารสร้างอาหารเองได้นะคะทำให้ลูกดกแล้วก็น้ำเยอะนะคะดีมากๆเลยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ